สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแกะกล่อง GoPro 10 กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า GoPro 10 ในปี 2024 นั้นยังจะน่าใช้อยู่ไหมนะครับของแถมเป็นยังไงราคาปัจจุบันเป็นเท่าไหร่มารับชมกันได้เลยครับครับสำหรับ GoPro 10 เนี่ยเราซื้อมาก็จะได้กล่องนี้มาเลยนะครับเนี่ยส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะเนี่ยส่วนด้านข้างนี้ก็จะบอกว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับด้านหน้าก็จะบอกคุณสมบัติบางส่วนนะกล้อง23ล้านถ่ายภาพ 5.3K 60 เฟรมกันน้ำ10 ฟุตอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งของกล่องก็จะบอกคุณสมบัติเหมือนกันนะกันน้ำ10 ฟุตมีการควบคุมด้วยเสียงนะครับTime Warp 3.0 ไลฟ์สด 1080p มีเว็บแคมโหมดแล้วก็มอดมีโหมดมอดด้วยนะแต่ว่าถ้าเราซื้อมาเนี่ยยังจะไม่ได้มอดนะมีเดียมอดอะไรเงี้ยจะไม่ได้ส่วนวิธีแกะก็ไปแกะด้านล่างกล่องตรงนี้นะครับอันนี้ผมแกะมาแล้วแกะออกมานะครับแกะออกมาปุ๊บก็จะเจอนี่เลยกล่องค่อนข้างสวยงามนะแข็งเหมือนกันนะครับรูดซิปก็ค่อนข้างยากนะอาจจะยังใหม่อยู่นะไม่ได้รูดซิปลื่นๆนะก็ยังมีฝืดอยู่เปิดออกมาภายในกล่องนะครับก็จะพบกับตัวกล้อง GoPro 10 นะครับที่จริงมันจะมีพลาสติกสีขาวแปะมานะกันรอยแปะมาไว้ในกล่องอันนี้ผมแกะมาแล้วนะอันนี้ผมก็มาแกะให้ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่งนะนี่ GoPro 10 นะครับตัวอักษรสีฟ้านะครับด้านข้างตรงนี้ก็เป็นที่แกะแบตเตอรี่ใส่แบตเตอรี่ด้านนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดแล้วก็ที่ระบายน้ำนะครับหน้าจอก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับด้านล่างก็เป็นตัวต่ออุปกรณ์นะอุปกรณ์เสริมอื่นๆก็ต้องมาต่อกับกล้องตรงนี้นะครับGoPro 10 Black นะครับผมตรงนี้ก็ที่ใส่แบตนะครับอยู่ฝั่งนี้ค่อนข้างแกะยากมากๆเลยนะครับนี่แกะยากมากเล็บเดียวไม่พออาจจะเอา2 เล็บก็ได้นะลองดิก็ยิงออกมาแล้วนะของร้านที่ผมซื้อเนี่ยก็จะแถมตัว micro SD card เป็นแดงเหลืองนะผมก็ไปซื้อแดงดำมาเพิ่มนะครับเป็นแดงเหลือง32 กิกนะของ SanDisk วิธีใส่ก็เอาตัวสีหันเข้าตัวเรานะครับแล้วก็ปิดลงไปนะครับแต่นอกจากตัวกล้องนะครับก็จะมีแบตเตอรี่มาให้เรา1 ก้อนนะครับของโปโปนะครับสีฟ้านะครับตัวนี้แล้วก็ที่แปะหมวกกันน็อกนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวยางตัวยึดซิลิโคนนะถ้าจะใส่ก็เอาซิลิโคนดึงขึ้นมาตัวนี้จะมาง่ายๆนะครับเอาไปประกอบกับตัวที่แตะกับหมวกกันน็อกเมื่อกี้นะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวขันสกรูนะครับสกรูยึดติดอุปกรณ์นะครับเข้ากับตัวกล้องนะครับประมาณนี้เอาหูกล้องตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็เอาตัวยึดอุปกรณ์เราใส่ช่องเข้าไปแล้วก็สกรูเหยียบเข้าไปในรูหมุนอย่างนี้นะครับผมอุปกรณ์อื่นๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตรงฝากล่องครับก็จะมีสาย USB Type C นะแล้วก็ตอนนี้สติ๊กเกอร์ GoPro อยู่ตรงนี้นะครับสติ๊กเกอร์ GoPro ก็บอกวิธีใช้ต่างๆนะครับลงถึงการดาวน์โหลดไว้ควิกลงมือถือเลยนะตัวนี้ก็สำคัญเช่นกันนะเดี๋ยวนี้ก็ GoPro ก็เชื่อมต่อมือถือได้แล้วมานี่ถุงขาวนะถุงขาวร้านไม่ได้แถมนะครับถุงขาวเนี่ยผมเอามาใส่อุปกรณ์เสริมดูโคตรทนโอ้โหว้าวเต็มถุงนี่เลยครับ
นี่คืออุปกรณ์เสริมที่ร้านจัดมาให้นะครับโอ้โหเพียบไปเลยนะครับ ของแถมมากมายเดี๋ยวมาดูทีละอย่างว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็ตัวเมื่อกี้เรามีตัวยึดหมวกแล้วใช่ไหมตัวเนี้ยมันจะเป็นก้านยาวไว้ถ่ายเราเองนะไว้กิจกรรมแอดเวนเจอร์ดำน้ำเที่ยวในน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับบานาน่าโบ๊ทก็เอาตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมห้อยกับกล้องได้นะครับเอาไว้แปะหมวกให้กับกล้องตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะสารพัดประโยชน์ติดแขนติดขาติดได้หมดนะแล้วก็กล้องมาใส่ตรงนี้นะตัวต่อไปเป็นอะไรเอ่ยตัวนี้ตัวคาดกับหน้าอกนั่นเองนะครับวันนี้แปะกับหน้าอกที่ร้านไม่ได้มีที่ห้อยคอมาให้เรานะเราต้องซื้อเองเกือบประมาณ400-500นะฮะนี่ก็เป็นที่ยึดติดกับหน้าอกนะคาดอกมาดูตัวต่อไปตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะอุปกรณ์ยึดติดพื้นวัสดุราบเรียบนะอันนี้ก็ให้มา1อันต่อไปก็เป็นเพื่อนมันนี่นะอยู่ในถุงนะ2อันรวมเป็น3อันแล้วอุปกรณ์นี้ก็ยึดติดไปก็เป็นสติ๊กเกอร์แดงนะครับไว้ติดพื้นอุปกรณ์นั่นเองนะครับนี่ก็ที่แปะหมวกเนาะสังเกตมันจะโค้งๆนิดนึงนะโค้งๆนิดนึงครับตัวนี้เอาไว้แปะที่หมวกนะครับต่อไปแต่ตัวแรกมันเป็นผิวเรียบนะครับนี่อันกลมๆหัวนี้ไม่รู้ไว้ทำอะไรเหมือนกันใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับกลมมีกาวมีเชือกนี่ก็สติ๊กเกอร์แดงมีมาให้นะครับเอาไว้ติดกับอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องการนะครับตัวนี้ก็แปะที่หมวกอีกแล้วครับโค้งๆเล็กน้อยนะครับ3อันเนี่ยอันนี้จะเป็นเรียบๆนะเรียบ2โค้ง3โอเคไปสติ๊กเกอร์อีกเพียบเลยตัวต่อมาก็จะเป็นตัวสกรูแบบ2หัวนะครับเอาไว้ใส่กล้อง2ตัวนะครับแต่ว่าไม้ไม่ได้ให้มาด้วยนะไม้แบบก้านยาวๆที่เขาเอารีวิวกันหลายๆกล้องถ่าย2กล้องพร้อมกัน3กล้องพร้อมกันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นที่คาดหัวนะครับบางทีไม่มีหมวกเอาสวมหัวก็ได้นะตัวนี้ตัวต่อไปครับของแถมของเรามีเยอะครับที่ติดกับตัวคอนโซลหรือว่ากระจกรถก็ได้นะครับคอนโซลรถกระจกรถก็ใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีคู่กับอุปกรณ์ตัวที่เราแบบยึดเนาะอันนี้ก็เป็นที่หมุนสกรูนะตัวนี้หมุนนะครับไม่ต้องใช้มือหมุนก็ได้เอาตัวนี้หมุนนะครับอีกตัวหนึ่งแบบพลาสติกก็ให้มาเหมือนกันนะครับอันนี้จะมีแบบน็อตเล็กแล้วก็สกรูใหญ่หัวสกรูใหญ่อันนี้จะแยกกันหัวกับหางก็แล้วแต่เราสะดวกครับก็มีมาให้2แบบ2สไตล์นะครับและยังไม่หมดครับนี่ครับทางร้านก็ได้จัดกระเป๋าใบใหญ่มาให้เราอีก1ใบนะครับสำหรับใส่อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรืออุปกรณ์อื่นๆที่เราต้องใช้ในหน้างานนะเรามาเปิดดูข้างในมีอะไรผมใส่อะไรเอาไว้ครับเปิดออกมาเราก็จะพบกับตัวหนีบสารพัดประโยชน์แต่น่าเสียดายว่าตัวนี้ไม่ใช่แม่เหล็กนะครับเป็นพลาสติกธรรมดานะครับตัวนี้ตัวหนีบนะครับอีกหนึ่งก็เป็นทุ่นลอยน้ำนะครับสีเหลืองตัวนี้เป็นทุ่นลอยน้ำนะครับเล่นทะเลก็ไปต่อกล้องได้นะครับคอนเสริมก็มีแบตมาให้อีก1ก้อนนะครับแบตของเทเลซินนะครับสำหรับ
GoPro 9 10 11นะครับผมแล้วก็แท่นชาร์จแบตสามารถชาร์จได้3อัน3ก้อนพร้อมกันนะครับแล้วก็ตามมาด้วยไม้3ขานะครับมีอะไรอีกถุงผ้าเล็กใส่อุปกรณ์มีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์แปะเลนแปะหน้าจอกล่องกล้องนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้แปะนะครับแล้วก็มีสายตัวนี้มาให้อีกสั่งสายตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับกล้องส่วนตัวนี้ก็เป็นไม้ยาวนะไม้ยาวไว้ต่อกับกล้องนะครับไม้เซลฟี่นั่นเองยาวมากประมาณ1 เมตรครับไซส์มาตรฐานทั่วไปครับผมแต่ถ้าเราคอมเมนต์นะครับเราได้ของมาใช่ไหมซื้อของในแอป Shopee แล้วก็มาคอมเมนต์เขานะครับแล้วก็ไปแจ้งแอดมินว่าเฮ้ยผมคอมเมนต์ให้แล้วนะก็จะได้ของแถมจากทางร้านอีกนะครับของผมก็ได้มาเป็นตัวยึดติดกับตัวสเก็ตบอร์ดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูราคาของกล้องตัวนี้กันครับว่าผมมาเท่าไหร่สำหรับตัว GoPro 10 Black นะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2021 นะครับราคาเฉพาะตัวกล้องตอนนั้นเนี่ยก็ 16,500 บาทนะครับแต่ว่าที่ร้านที่ผมซื้อนะครับในแอป Shopee ร้าน Aqua Pro นะครับบนเว็บไซต์ก็น่าจะมีนะเรตติ้งค่อนข้างดีเลยนะครับ5 ดาวนะครับ190เรตติ้งนะครับขายไปแล้วนะครับ387ชิ้นนะครับราคาก็ลดลงมาแล้วนะครับผมซื้อในปี 2023 ช่วงปลายปีนี่เองนะครับช่วงธันวานะครับช่วงวันที่ช่วงอะไรนะช่วงเขาจัดโปรแฟลชเซลพอดีด้วยนะแฟลชเซลตอนนั้นก็เหลือไม่กี่บาทเองนะครับวันที่12เดือน12ปี2023นะครับส่วนราคาที่เราดูอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ 1999 บาทนะครับรวมของแถมของโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆนานาของผมแล้วเนี่ยลดไปถึง 2,325 บาทเองนะครับผมเสียเงินซื้อกล้อง GoPro นะครับในปี 2023 เพียง 8,674 บาทนะครับของแถมเยอะมากๆเลยสำหรับท่านที่สนใจก็ผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ